สวัสดีค่ะทุกคนแล้วเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมนะคะพี่แพมก็ยังอยู่ในประเทศโปรตุเกสจาก EP ที่แล้วพี่แพมอยู่ที่เมืองซินทราค่ะและในขณะนี้ก็กำลังเดินทางขึ้นเหนือมานิดนึงใช้เวลาขับรถประมาณ1.5 ชั่วโมงค่ะตอนนี้มาถึงเมืองโอบิดอสแล้วค่ะพี่แพมตื่นเต้นมากๆเพราะจองโรงแรมไว้ในปราสาทเก่าอายุกว่า1,000 ปีจะนอนหลับหรือไม่ตามพี่แพมมาดูกันค่ะบรรยากาศด้านในเป็นยังไงเอาละค่ะพี่แพมกำลังเดินเข้าประตูปราสาทแล้วค่ะพี่แพมไม่สามารถนำรถเข้ามาจอดด้านในได้เดี๋ยวขออนุญาตไปดูโรงแรมก่อนค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วไกลหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องขนกระเป๋าเข้ามาปราสาทโอบิดอสแห่งนี้เขาได้อนุรักษ์ไว้อย่างดีเยี่ยมค่ะเป็นปราสาทสมัยเมดิวัลทีเดียวตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของภูเขาทั้งนี้นักโบราณคดีได้ขุดพบหลักฐานมากมายในพื้นที่ใกล้เคียงปราสาทนี้ค่ะซึ่งเป็นซากปรักหักพังข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อนคริสตกาลและสมัยโรมันทีเดียวค่ะเอาละค่ะพี่แพมใช้เวลาเดินสักเกือบประมาณ10 นาทีก็มาถึงทางเข้าล็อบบี้หรือเคาน์เตอร์รีเซพชันของโรงแรมแล้วค่ะขณะนี้พนักงานก็ต้อนรับด้วยเครื่องดื่มประจำท้องถิ่นและกำลังพาขึ้นไปยังตัวปราสาทไปยังห้องพักค่ะพี่แพมเจอสเต็ปอีกแล้วกว่าจะถึงก็คงสักพักหนึ่งค่ะตามมาดูกันค่ะคือตอนนี้พี่แพมก็เข้ามาถึงปราสาทชั้นในแล้วนะคะณตรงนี้เป็นคอร์ทยาร์ดเอาละค่ะแล้วก็เข้ามาถึงที่ห้องคือตอนที่พี่แพมบุ๊กเป็นห้องเดียวที่เหลืออยู่จริงๆค่ะและเขาก็ได้เตรียมขนมและเครื่องดื่มต้อนรับไว้ให้แล้วแล้วนี่ก็คือเชอร์รี่ลิเคียวนะคะชื่อ Mariquinhas ก็ต้องเสิร์ฟในถ้วยดาร์กช็อกโกแลตค่ะวิธีดื่มก็คือเขาใช้จิบๆช้าๆเขาบอกพี่แพมว่าถ้าไม่ได้ดื่มเชอร์รี่ลิเคียวขวดนี้ก็ถือว่าไม่ได้มาถึงโอบิดอสนะคะและตอนนี้พี่แพมก็เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะเวลามีไม่มากต้องรีบออกไปสำรวจปราสาทโดยรอบก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินค่ะเกรงว่าถ้ามืดแล้วจะเดินตกกำแพงสิคะอันตรายพอควรเลยค่ะต้องปีนอ่ะมีความปีนมากเลยค่ะแล้วนี่ก็คือวิวจากมุมสูงที่มองลงมาเห็นคอร์ทยาร์ดด้านล่างที่พี่แพมเดินเข้ามาตอนแรกค่ะสวยมากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวตอนกลางคืนพี่แพมจะขึ้นมาอีกรอบนึงคงจะได้ความรู้สึกอีกแบบ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้พี่แพมกำลังจะมุ่งหน้าตรงไปที่ขอบกำแพงอีกด้านนะคะ
ซึ่งไม่มีรั้วกั้นใดๆถ้าพลาดไปก็คือ13เมตรเลยค่ะกว่าจะถึงข้างล่างเพราะฉะนั้นหากใครวางแผนที่จะมาเดินก็ต้องเตรียมใจมาดีๆนะคะพอมาถึงจุดนี้พี่แพมก็ขออนุญาตเล่าต่อนะคะว่าปราสาทโอบิดอสแห่งนี้ก็เป็นป้อมปราการอีกหนึ่งแห่งสร้างขึ้นในสมัยโรมันและต่อมาชาวมอร์สก็ได้เข้ามาปกครองหากทุกคนได้ชม EP ที่แล้วคงทราบดีนะคะว่าชาวมอร์สนั้นคือใครชาวมอร์สได้เข้ามาในช่วงปีคริสตศักราช713และได้ปรับใช้เป็นป้อมปราการและปกครองดูแลเมืองโอบิดอสนี้มาจนกระทั่งถึงค.ศ. 1148 และในช่วงปีนี้เองค่ะกษัตริย์องค์แรกของโปรตุเกสก็ได้เข้ายึดครองเมืองนี้ทั้งหมดและในช่วงสมัย Middle Ages นะคะเมืองโอบิดอสนี้มีชื่อเรียกเล่นๆว่า Queenstown หรือเมืองของราชินีที่มาของชื่อก็มีอยู่ว่าเป็นเมืองที่มีพระราชินีทรงอุปถัมภ์ค่ะหรือแบบคนไทยที่เรียกกันว่าในพระราชินูปถัมภ์ประเพณีนี้มีมาตั้งแต่กษัตริย์องค์ที่สองของโปรตุเกสซึ่งได้ถวายเมืองโอบิดอสนี้ให้แก่พระราชินีของพระองค์ได้ดูแลในปีค.ศ. 1210 และนี่ก็คือที่มาและประเพณีนี้ก็ถูกตกทอดมาอย่างต่อเนื่องถึง600 ปีด้วยกันค่ะเวลาพี่แพมเดินตามถนนก็อดไม่ได้ค่ะที่จะต้องเงยหน้ามองทั้งสองฝากข้างสิ่งปลูกสร้างร้านค้าต่างๆมีกลิ่นอายของความเป็นอาหรับพอควรค่ะแต่ว่าพอจนกระทั่งถึงปีค.ศ. 1755 ก็มีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่จนทำให้ตึกรามบ้านช่องมีความเสียหายอย่างมากแทบจะไม่มีอะไรเหลือเป็นที่น่าเสียดายมากค่ะแต่โอบิดอสก็เป็นเมืองที่ได้รับการอนุรักษ์เป็นอย่างดีจากรัฐบาลโปรตุเกสจนในปีค.ศ. 2015 ยูเนสโกก็จัดให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกค่ะ พี่แพมเดินไปก็ต้องช้อปปิ้งไปค่ะอดใจไม่ไหวจริงๆพี่แพมกำลังมุ่งหน้าไปที่ Porta da Vila นะคะหรือประตูเมืองนั่นเองแปลได้ตรงตัวเลยค่ะตามพี่แพมมาค่ะทุกคนต้องสตันแน่นอนเพราะว่ากระเบื้องสวยหยดสุดๆจริงๆค่ะพี่แพมก็มาถึงประตูเมืองด้านในแล้วค่ะของโอบิดอสกระเบื้องฟ้าขาวสีโปรดของพี่แพมเลยกระเบื้องเหล่านี้เป็นลวดลายที่เกี่ยวกับศาสนาและสีก็ยังสดมากนะคะเห็นแล้วก็อยากได้เอากลับไปบ้านอลังการมากเลยใช่ไหมคะทุกคนแถมมีเสียงดนตรีให้ฟังทำให้บรรยากาศคลังเหมือนย้อนเวลากลับไปสมัยเมดิวัลเลยค่ะ
และแล้วในวันนี้พี่แพมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนและหวังว่าคงชอบนะคะ EP นี้ที่ Obidos ต้องขอบคุณที่ทุกคนติดตามมาโดยตลอดค่ะแล้วพบกันใหม่วันอังคารหน้าดูสิว่าพี่แพมจะพาทุกคนไปที่ไหนสวัสดีค่ะ